สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เอ่อมาติดตามตัวโครงสร้างของอาคารครับเฟสหนึ่งหรือว่าอาคารที่หนึ่งฮะที่เตรียมความพร้อมไว้รับเพื่อนๆนะฮะที่เข้าในโครงการขบวนรถไฟสายเหนือครับก็รับเพศเมียไปแบ่งเพศเมียไปแล้วก็ส่งเพศผู้อายุ1 ขวบน้ำหนัก280ไม่เกิน320กิโลนะครับลูกผสมหรือว่าลูกผสมยุโรปนะฮะโครงการนี้เป็นโครงการที่ทำกันมาหลายปีแล้วครับนะฮะแล้วเดี๋ยวตั้มพามาดูว่าผลลัพธ์นะครับที่ได้กลับมาเป็นยังไงนะฮะส่วนเฟสใหม่ที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้น่าจะประมาณเดี๋ยวพาไปดูว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับสวัสดีครับคุณชิดคุณเขียวคุณบ๊อบนะฮะคุณจิระนันท์คุณภูการโต้นะครับนะฮะคุณภัยศักดิ์คุณภัยยะคุณเชิดเฉลิมนะฮะคุณต้นอ้อสวัสดีครับอภิวุฒิสวัสดีครับนะฮะเดี๋ยวท่านจะรู้ว่าการเลี้ยงวัวปัจจุบันเราไม่ได้เลี้ยงกันแบบปิดหูปิดตาแล้วครับเราเลี้ยงกันแบบมีปลายทางนะฮะแสงสว่างชั้นเจิดจรัสเหลือเกินนะครับสำหรับวงการวัวเนื้อในบ้านเราหรือว่าในประเทศไทยจะเป็นฮับที่ค่อนข้างจะการันตีเลยนะฮะปัจจุบันมีโรคมีลาที่ต่างประเทศเยอะแยะมากมายก็ไม่ส่งผลกระทบเลยครับเพราะว่าคนเรายังต้องกินถูกไหมครับทุกวันนี้คนเรายังต้องกินกันอยู่วัวก็ยังออกไปวันเว้นวันครับนะฮะวันละประมาณ2 ชั้นไม่รวมกับวัวที่บริโภคในประเทศไทยนะต่างหากอันนี้คือวัวที่เป็นออเดอร์จากต่างประเทศนะฮะถ้าในประเทศไทยก็ต่างหากอีกนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ตั้มบอกครับนะฮะว่าดีมานด์ซัพพลายมันไม่เท่ากันนะครับนะฮะซัพพลายเรามันน้อยนิดเหลือเกินในประเทศไทยเพราะฉะนั้นตั้มพยายามที่จะส่งเสริมหรือหากลุ่มนะครับวัวเนื้อคุณภาพนะฮะที่ตั้มมีตลาดอยู่ก็คือเป็นลูกผสมแองกัสนะครับลูกผสมแองกัสนะฮะที่จะทำงานในในระบบของอุตสาหกรรมนะครับหรือการเลี้ยงวัวให้เป็นอาชีพให้ได้นะฮะไปตั้มพาไปดูนี่เป็นไงครับคือที่ลุงชาวฟาร์มครับส่วนใหญ่แต่ก่อนไม่ค่อยได้พูดครับทำอย่างเดียวนะฮะทำอย่างเดียวปัจจุบันเรื่องโซเชียลเนี่ยค่อนข้างจะไวแล้วก็ดีแล้วก็แรงมากเพราะฉะนั้นท่านจะค่อนข้างได้เห็นภาพนะฮะที่ลุงชาวฟาร์มเสริมสร้างแต่งเติมมาตลอด40-50 ปีทั้งระบบวัวขุนและพ่อแม่พันธุ์นะครับที่เป็นสุดยอดนะฮะของวัวเนื้อนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านกำลังเห็นชมปัจจุบันข้างหน้าก็คือโคที่รับซื้อกลับมาชุดนี้ไม่ได้เกิดในลุงชาวฟาร์มนะครับเป็นโคที่เกิดในประเทศไทยและจังหวัดต่างๆนะครับชุดนี้เป็นชุดที่มาจากทางด้านอีสานครับนะฮะอีสานนะฮะนี่คือเป็นชุดลูกผสมแองกัสต่างๆนะครับที่แม่พันธุ์นะครับยังไม่ตอบโจทย์สุดเท่าไหร่ยังไม่ตอบโจทย์สุดเท่าไหร่นะครับตามต้องการวัวที่มีความเขาจะมีคุณภาพนะฮะที่ยอดเยี่ยมนะฮะนี่อยู่อย่างตัวนี้นี่เห็นไหมครับเนี่ยในจำนวนประมาณกี่ตัวเนี่ยประมาณ30 ตัวได้ประมาณ30 ตัวได้วัวที่มีคุณภาพในฝูงเนี้ยนะครับที่ตั้มเห็นอยู่เนี่ยก็มีอยู่แค่ประมาณน่าจะประมาณ5 ตัวนะครับเนี่ยดูด้วยภาพจะเห็นเลยนะฮะว่าได้แนวลูกผสมแองกัสเยอะขนาดไหนนะครับเนี่ยได้แนวลูกผสมแองกัสเยอะขนาดไหนลองดูนี่ครับนะฮะนี่คือโคนะครับที่รับซื้อเข้ามาแล้วตลาดต้องการเยอะมากนะครับไม่ใช่แค่พูดครับเราทำให้เห็นนะฮะเราทำให้เห็นใครก็ตามอย่าลืมนะครับที่ตั้มบอกไว้ใครก็ตามที่เขาเป็นเพียงแค่ลมปากนะฮะก็ได้แค่พูดอย่างเดียวไม่สามารถที่จะทำให้เห็นเป็นรูปเป็นร่างนะครับในยุคปัจจุบันที่ลุงชาวฟาร์มทำอยู่เพราะอย่างที่บอกครับผ่านมา40 ปี 50 ปีต้องเจอครับแต่อย่าไปสนใจครับเราสนใจเรื่องอัตราแลกเนื้อต่อวันหรือค่า ADG นะครับเพราะมันคือกระเป๋าตุงในกระเป๋าเรานั่นเองนะครับมันคือกระเป๋าตุงในกระเป๋าเรานั่นเองนะฮะ
ถ้าเรามีวัวที่มีคุณภาพนะครับแล้วมีอัตราการผสมติดที่ดีนะฮะไม่ต้องกลัวครับนะฮะตลาดนี้ช่างเจอจรัสนักนะครับเจอจรัสมากๆครับนะฮะที่เหลือเราก็อยู่ที่การกินการอยู่ของตัวเราเองตามพระราชดำรัสในหลวงร.9ที่ได้บัตรไว้นะฮะเพราะว่าเราจะต้องพออยู่พอกินให้ได้นะครับความสุขเรามีอยู่แล้วครับการเลี้ยงวัวแต่สิ่งที่ได้กลับมาคือความแน่นอนและชัดเจนนะครับเพราะเราของตั้มนี่ทำตามตลาดนะฮะตามตลาดที่ตั้มมีลูกค้านะครับบางคนบอกไม่ทำสายพันธุ์อื่นหรอเพราะอะไรเพราะตั้มมีตลาดแบบนี้ครับนะฮะมีตลาดแบบนี้ถามว่ามีสายพันธุ์อื่นไหมมีนะครับมีเห็นไหมฮะข้างหลังลูกผสมยุโรปอย่างอื่นก็มีครับหรือแม้กระทั่งตั้มพาไปดูอันนี้เป็นลูกผสมชุดแองกัสนะครับชุดแองกัสที่ซื้อเข้ามาแต่ชุดนี้ยังไม่ได้ใช่ชุดที่แบ่งแม่พันธุ์ลุงชาวฟาร์มไปนะครับนะฮะเหลือชุดที่แบ่งแม่พันธุ์ลุงชาวฟาร์มไปน่าจะประมาณปีนี้สิ้นปีนี้ตำนานได้ผลผลิตกลับมาชุดแรกและที่แบ่งตัวของลูกผสมบาร์มันก็ดีหรือว่าเป็นลูกผสมยุโรปไปก็ดีเนี่ยสิ้นปีนี้ตาว่าน่าจะได้กลับมาบ้างแล้วนะครับน่าได้กลับมาบ้างแล้วตั้มซื้อไม่อั้นเลยรับคืนไม่อั้นเลยจะมีกี่10ตัวเหรอฮะน้อยไปครับกี่ร้อยตัวเหรอครับยังไม่พอครับยังไม่พอกี่พันตัวเหรอครับนั่นยังไม่ติดเลยครับยังไม่ติดกับออเดอร์ที่ได้รับมาเลยกี่หมื่นตัวเหรอก็บอกตรงๆว่าต้องเพิ่มศูนย์สักหลักหนึ่งต้องหลักแสนตัวนะครับเพศผู้ต้องหลักแสนตัวที่จะเข้ามาลุงชาวฟาร์มในแต่ละปีนะครับต้องหลักแสนตัวเพื่ออะไรครับเพราะว่าเพื่อตั้มส่งมอบเข้าตลาดระบบสู่ตลาดอุตสาหกรรมของนะครับของนะฮะทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเชื่อเถอะครับนะฮะว่าสิ่งที่ตั้มพูดเนี่ยนะครับตั้มมีภาพให้เห็นนะครับตั้มมีรูปแบบให้เห็นมันไม่ใช่อยู่ดีมันจะมาสร้างได้นะมันต้องลงทุนนะครับมันต้องมีความเชื่อมั่นนะครับจากกลุ่มทั้งในประเทศและต่างประเทศที่จะทำงานด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มพวกนี้เขาจะมั่นใจในเรื่องของคุณภาพวัวนะครับที่เราได้ขุนออกไปนะฮะพร้อมกับสายพันธุ์ที่ได้มีการตั้งเมนหรือว่าเขาได้มีการไปดูแลมาแล้วทั่วโลกของแต่ละที่นะครับของพาร์ทเนอร์เรานะฮะเพราะฉะนั้นเขาก็เจาะกลุ่มมาเลยว่าเนี่ยนี่คือสุดยอดวัวสายพันธุ์หนึ่งก็คือลูกผสมแองกัสนะครับลูกผสมแองกัสนี่คือสุดยอดจริงๆนะฮะนี่คือสุดยอดจริงๆแต่ข้างหน้าท่านนะฮะยังไม่คุณภาพมากพอแต่ถามว่าต้องการไหมต้องการมากเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับจะมีอยู่แค่นี้เนี่ยครับในหลายพันตัวเนี่ยจะมีอยู่กลุ่มนี้กลุ่มหนึ่งนะครับที่ทำลูกผสมแองกัสนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นตลาดที่ต้องการพวกนี้เชื่อตั้มไหมว่าส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากแม่ที่เป็นอะไรรู้ไหมฮะเกิดจากแม่ที่เป็นบราหมันเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดจากแม่ที่เป็นบราหมันถ้าใครมารับแม่พันธุ์ตั้มเนี่ยจะเป็นลูกผสมยุโรปไปชุดหนึ่งนะครับนั่นก็เป็นลูกผสมชั้นหนึ่งแล้วนะครับแต่การที่เรามีพื้นฐานแม่บราหมันเยอะในประเทศไทยนะครับเรามีแม่บราหมันพื้นฐานเยอะในประเทศไทยเพราะฉะนั้นก็ใส่แองกัสเลือดร้อยเข้าไปนะครับอย่างมูชาฟางก็ใส่เป็นพวกฮีโร่เข้าไปผลตอบรับออกมาค่อนข้างจะดีมากนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นลองดูครับลองดูครับว่าเหมาะสมไหมหรือว่าเห็นภาพนี้แล้วคิดว่าดีกว่าลมปากที่คนเขาพูดกันหรือเปล่านะฮะลองดูได้นี่เดี๋ยวตั้มพาไปดูอีกส่วนหนึ่งนะครับมีคนถามว่าวัวในกลุ่มเลือดร้อยนะครับกลุ่มของเลือดร้อยตัวผู้ที่ตั้มไม่การันตีออกไปให้เพื่อนๆสามารถออกไปทำงานได้ด้วยหรือเปล่านะครับลองดูคือของไม่ดีเราไม่ต้องปล่อยออกไปเพื่อนไม่ต้องปล่อยให้พวกฝูงเพาะนะครับภาระพวกนี้ตั้มจัดการเองได้นะครับภาระพวกนี้ตั้มจัดการเองได้นี่ลองดูนี่คือกลุ่มบาร์มันนะครับมีคนถามว่าใครเอาบาร์มันเลือดร้อยมาทำขุนล่ะคิดอะไรนี่ครับลุงชาวฟาร์มทำมานานแล้วครับตัวไหนที่ไม่ผ่านหลักเกณฑ์เห็นไหมเนี่ยไม่ผ่านหลักเกณฑ์ที่ตัวตั้มเป็นคนตัดสินเองก็จะมาอยู่ในกลุ่มของวัวขุนเห็นไหมครับเนี่ยฮะเราค่อนข้างจะทำคุณภาพของวัวที่จะไปสู่เพื่อนๆนะครับนะฮะเราทำสิ่งที่เราบอกว่าเราเป็นตนเองเรายังไม่เลือกเลยอะแล้วทำไมต้องเอาไปเพื่อนอะแล้วตั้มก็มีโรงขุนอยู่แล้วอะนะครับมันไม่ใช่เรื่องเหนือบ่าฝ่าแรงเลยนะครับสิ่งที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆในแต่ละท่านที่จะเอาพ่อพันธุ์ไปคุมฝูงเพื่อเพิ่มอัตราการผสมติดถึง 80% อัพขึ้นเห็นไหมครับเนี่ยมีคนบอกใครฟาร์มไหนเขาจะเอาเลือดร้อยไปขุนดูเอาละกันที่ลุงชาวฟาร์มทำมาหลาย10 ปีแล้วครับ
นะฮะไม่ดีมันก็ต้องไปเนื้อถูกไหมครับนะฮะไม่ดีมันก็ต้องไปเนื้อนะครับอย่าหลอกตัวเองครับอย่าเพ้อฝันเพราะว่าวงการเนี้ยเราต้องเลี้ยงให้มันเลี้ยงดูเราให้ได้นะครับวันหนึ่งมันต้องเลี้ยงดูให้ได้เหมือนที่ปัจจุบันที่ลุงชาวฟาร์มทำนะฮะเนี่ยค่อยๆต่อเติมไปทีละอาคารต่อเติมไปเรื่อยๆเดี๋ยวท่านจะพาไปดูอาคารใหม่ด้วยนะฮะเฟสแรกน่าจะใกล้เสร็จแล้วครับเฟสแรกรับเพื่อนๆที่แบ่งแม่พันธุ์ไปแล้วก็ส่งตัวผู้ลูกตัวผู้คืนนะครับตอนอายุ1 ขวบนะฮะเป็นไงครับลองดูนะฮะนี่คือสิ่งหนึ่งครับที่ต้องยืนยันนะครับว่าคุณภาพของที่จะออกไปจากที่ฟาร์มนะครับถ้าไม่ดีจริงต้องมีโรงขุนนะครับจะตอบโจทย์ให้กับทุกท่านเลยว่าแล้วไอ้ที่เหลือไปไหนล่ะเมืองนอกเขาก็มีมุมนี้เหมือนกันแต่ทุกท่านอาจจะไม่รู้ครับนะฮะเมืองนอกนะครับเป็นฟาร์มระดับ1ของโลกหรือระดับ2ของโลกก็มีมุมนี้เหมือนกันแต่พวกท่านอาจจะไม่ใส่ใจไปใส่ใจเรื่องความสวยงามหรือพ่อแม่ในใบเพชรเป็นอะไรเป็นระดับสุดยอดหรือเปล่าแต่ตั้มไม่ได้มองจุดนั้นเป็นจุดหลักครับต้องมองจุดที่มันเอามาต่อเติมเนื้อในแม่พันธุ์เราได้หรือเปล่านะฮะอย่างที่ตั้มบอกครับนะฮะว่าไม่จำเป็นทุกตัวที่เป็นเลือดร้อยจะต้องไปเป็นพ่อพันธุ์นะครับถ้ามันไม่ผ่านหลักเกณฑ์ของตั้มคุณก็จะไม่ได้ไปต่อคุณเข้ามาในโรงขุนนะฮะคุณจะเข้ามาลงขุนแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนครับนะฮะจำเถอะครับซื่อสัตย์ครับนะฮะซื่อสัตย์และอดทนวงการวัวอยู่ได้ยาวครับนะฮะซื่อสัตย์และอดทนวงการอยู่ได้ยาวครับการที่ได้เงินเข้ามาหลักหมื่นหลักแสนนะครับในแต่ละครั้งเนี่ยมันไม่มีความสุขหรอกครับนะฮะที่เราจะไปบอกลูกสาวตั้มอย่างน้องทาราเนี่ยเจเนอเรชั่น4เนี่ยไปบอกเขาว่าเฮ้ยเนี่ยเราได้มาเพราะเหตุผลเนี่ยหรือเราไม่บอกเขาแต่มันก็จะตราตึงใจเราไปอีกอย่างยาวนานเพราะว่าที่ฟาร์มลุงเชานะครับก็จะบอกว่าถ้าเอาเรื่องแค่นี้นะครับมาทำงานกันแล้วก็วงการสังคมดีๆในประเทศไทยเกี่ยวกับวัวคงไม่น่าจะเกิดขึ้นครับนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตั้มพูดมาอยากให้สังคมในประเทศไทยนะครับสุดไปให้สุดเลยเพราะเราเป็นฮับใหญ่มากเรื่องของสภาพอากาศนะครับเรื่องของโรครานะครับหรือเรื่องของการเลี้ยงคนไทยเก่งมากนะใช้คำนี้นะคนไทยเก่งมากแล้วยิ่งมีโซเชียลแบบนี้นะเกี่ยวกับโรคนะเราจัดการกันง่ายเลยนะครับมีเพื่อนๆที่ไปมีประสบการณ์เขาต้องการจะแชร์เยอะแยะเลยเนี่ยฮะดูเนี่ยไม่ถูกใจไม่ต้องไปเป็นพ่อพันธุ์ครับพวกร้อยไม่ถูกใจไม่ต้องเป็นพ่อพันธุ์มาอยู่ในโรงขุนนะครับมาอยู่ในโรงขุนนะฮะเนี่ยดูเอานะครับเป็นไงบ้างเดี๋ยวก่อนที่จะพาไปดูโรงขุนโรงใหม่นะฮะโรงขุนโรงใหม่กำลังตอนนี้พามาตรวจดูเด็กๆที่โดนคัดเข้ามาครับนะฮะไม่ผ่านเขาเรียกไม่ผ่านสายตาตั้มนี่พวกนี้นะฮะก็เลยไม่ได้ไปเป็นพ่อพันธุ์เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีการเปิดตัวของชุดพ่อพันธุ์หย่านมชุดใหม่นะครับเร็วๆนี้เลยนะฮะเดี๋ยวจะมีการเปิดตัวชุดพ่อพันธุ์ชุดใหม่เพราะว่าชุดเดิมเหลือ1 ตัวครับขนออกประมาณ20 ตัวผู้เหลือ1 ตัวเดี๋ยวชุดใหม่จะพยายามจะเล่นออกมาให้แต่รอบนี้เป็นปลามั่นเทาล้วนๆนะครับปลามั่นเทาล้วนๆนะครับสำหรับเลือดร้อยนะฮะนี่เลยนะครับลองดูเชื่อเถอะครับนะฮะมาเลี้ยงวัวแม่พันธุ์กันเยอะๆนะครับเลี้ยงวัวแม่พันธุ์กันเยอะๆนะครับเพื่อเพิ่มนะครับเพิ่มปริมาณของซัพพลายเรานะครับเพื่อเพิ่มปริมาณซัพพลายเรานะฮะเพราะตอนนี้ดีมานด์มหาศาลมากนะครับมหาศาลจริงๆมีโรคเข้ามาแบบนี้ยังไม่หยุดการซื้อขายเลยมีกันตลอดเลยมีกันตลอดทั้งในประเทศและต่างประเทศเพราะคนเรายังต้องกินอยู่ครับนะฮะแล้วมันไม่เหมือนเขาเรียกอะไรไม่เหมือนกับสินค้าเกษตรชนิดอื่นครับนะฮะไม่มีเฟ้อครับสำหรับวัวนะครับมันเกิดได้แค่ปีละ1 ตัวนะครับแล้วส่วน FTA ต่างประเทศจริงไม่ต้องกลัวเลยครับกลัวได้น้อยมากเลยเพราะว่าเนื้อในไทยเป็นเนื้อคุณภาพและเป็นเนื้ออุ่นทั้งนั้นเลยนะครับเป็นเนื้อคุณภาพเป็นเนื้ออุ่นทั้งนั้นเลยเนื้อแช่แข็งเนี่ยเขาไปทำอะไรที่เรากินกับบะหมี่อ่ะซะเยอะนะเขาไปทำอะไรกินกับบะหมี่ซะเยอะนะเพราะฉะนั้นจะเป็นเนื้อคนละแบบกับที่เรากินนะครับจะเป็นเนื้อคนละแบบเป็นผัดกะเพราก็ไม่แซ่บนะฮะยิ่งเป็นก้อยเป็นลาบโอ้โหไม่นัวเขาเรียกไม่นัวนะเพราะฉะนั้นเชื่อตามเหอะว่าเทรนบ้านเรายังต้องกินเนื้ออุ่นกันอยู่นะครับกันอีกยาวนานเลยแหละนะครับเพราะฉะนั้น FTA ไม่ค่อยมีผลกับไทยสักเท่าไหร่หรือ FTA จริงๆมันเข้ามาในไทยมาหลายปีแล้วครับนะฮะแต่เป็นเรื่องของโควต้านั่นเองเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยนะครับและยิ่งเรามีสัญญาณการตลาดนะครับมาหลายปีแล้วจากต่างประเทศมันยิ่งไปกันใหญ่เลยคราวนี้นะครับในประเทศเราก็มีเนื้อบริโภคไม่พออยู่แล้วตอนนี้มีต่างประเทศอีกมาเป็นสัญญาณอีกนะครับเพราะฉะนั้นใครที่พร้อมนะ
รที่พร้อมจะเลี้ยงแม่พันธุ์นะครับนะฮะตั้มเป็นส่วนหนึ่งครับนะฮะที่แบ่งแม่พันธุ์แล้วรับลูกตัวผู้คืนนะครับตั้มเป็นส่วนหนึ่งครับที่มีหาตัวเมียให้นะครับสำหรับท่านที่พร้อมนะฮะเรามาลงทุนกับเวลากันนะครับเรามาลงทุนกับเวลากันทำให้เวลาเนี่ยมันมีค่าแล้วมันเป็นมรดกไปสู่ลูกสู่หลานแล้วเรากลับไปอยู่ภูมิลำเนาเราได้นะครับนะฮะมันจะสุขใจแค่ไหนถ้าเรากลับไปอยู่ภูมิลำเนาเรานะครับและทำในสิ่งอาชีพที่เรารักด้วยแล้วเป็นมรดกด้วยนะครับลองดูนี่คืออาชีพหนึ่งนะที่ยังไม่เห็นว่ามันแสงสว่างเยอะมากแต่มันต้องไปถูกทางนะครับต้องไปถูกทางอย่าฟังเพียงแค่ลมปากคุณต้องเห็นภาพให้ได้ถ้าคุณอยากทำอะไรคุณต้องเห็นภาพให้ได้เหมือนที่ตั้มพยายามสื่อสารตลอดเวลาเอาภาพเอาคลิปนะครับไลฟ์สดให้เห็นนะครับตัวเป็นๆนะครับของอาชีพวัวเนื้อนะฮะมันอยู่ได้จริงนะครับอาชีพนี้ลองเดี๋ยวตั้มพาไปดูอาคารต่อเนี่ยเห็นไหมคนเลี้ยงวัวดูเนี่ยครับก็อุปกรณ์ในรถมีอะไรบ้างเนี่ยมีจอบมีอะไรที่กวาดนะครับแล้วก็มีเนี่ยพวกเข็มฉีดยาต่างๆเนี่ยนะครับขับรถกระบะเก่าๆครับแต่เรามีความสุขเหลือเกินกับการทำงานใครบอกว่ารวยถ้าคนรวยเหรอเขาบอกว่าไม่ต้องมาเลี้ยงวัวกันหรอกนี่ก็ถังน้ำเอาไว้ใส่แบบน้ำแข็งไปลูกน้องเนี่ยทุกวันนะครับนี่เห็นไหมตอนเดียวนะครับตอนเดียวขับรถตอนเดียวนะครับไปนี่ก็เป็นที่ของเจ้าวอมแบทหมาต้อนวัวออสเตรเลียแคทเทิลด็อกนะฮะออสเตรเลียแคทเทิลด็อกไปเดี๋ยวตั้มพาไปชมพอให้เสียงอาจจะดีหน่อยเมื่อกี้ลมโกรกเหลือเกินนะครับลมโกรกเหลือเกินมาเดี๋ยวพาไปดูว่าโรงเรือนใหม่เป็นยังไงบ้างนี่ฟางเห็นไหมที่ตั้มบอกเพื่อนๆทุกคนว่าตุนไว้นะเมื่อตอนช่วงสิ้นปีราคายังดีอยู่ช่วงนี้ราคาเริ่มขึ้นแล้วนะเห็นไหมครับราคาเริ่มขึ้นแล้วนะอันนี้เป็นโรงอัปเดตครับเป็นโรงยังไม่อัปเดตสุดนี่คือโรงหนึ่งครับที่ใครจะไปใช้ก็ได้นะฮะเห็นไหมครับจะไม่มีแบบรางเลยอันนี้ไม่ใช่โรงล่าสุดนะเป็นโรงที่สตาร์ทอัพนะครับตัวนี้เป็นโรงสตาร์ทอัพของโรงแฝดนะครับเรียกโรงแฝดนะฮะนี่ลองดูครับนะฮะแล้วลองคิดดูว่าท่านที่เลี้ยงนะตั้งโจทย์ไปเลยหลังจาก5ปีเนี่ยนะครับให้วัวในฟาร์มเนี่ยมาเลี้ยงเรานะฮะแต่ระหว่าง5ปีเนี่ยเราต้องมีเขาเรียกอะไรเม็ดเงินหรือว่าตัวของการจัดการที่ลงไปก่อนนะครับนะฮะใครจะพูดว่าชี้สวรรค์เป็นเขาเรียกอะไรเป็นวิมานเมฆว่าซื้อตัวนี้เข้ามาปุ๊บจะต้องได้ราคาต้องได้เท่านี้ถึงออกไปอะไรอย่างเงี้ยตั้มว่าบางทีเราตีเบ็ดต่ำๆไว้มันก็ไม่ช้ำใจกันดีนะตีเบ็ดต่ำๆไม่ช้ำใจกันดีเราตีเป็นเบ็ดเนื้อไว้ก่อนก็ดีนะครับเขาเรียกขาดทุนไม่เท่าไหร่พูดตรงๆเลยใช้คำว่าไม่ขาดทุนไม่เท่าไหร่ที่เหลือมันอยู่ที่เวลาว่าเราสามารถจะอดทนกับมันได้ไหมนะครับลองใช้คำว่า5ปีของตั้มเอาไปทำงานกันดูนะครับบางคนก็ก๊อปปี้คำพูดตั้มไปใช้ตั้มก็แฮปปี้นะแต่ขอเครดิตให้ตั้มหน่อย นะครับบางคนก็ก๊อปปี้ไปใช้นะแต่ก็มาขอเครดิตหน่อยว่าเนี่ยที่เนี่ยนะครับรับวัวจริงนะแล้วก็ลองดูได้ว่าเรารับมา30ปีถึง40ปีแล้วนะลองดูนะครับนี่คือส่วนหนึ่งครับนะฮะที่เป็นฟาร์มนะครับต้นแบบระดับเอเชียอาคาเนย์นะครับนี่เป็นฟาร์มต้นแบบระดับเอเชียอาคาเนย์ในการทำงานต่อเนื่องมาหลาย10ปีนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านมั่นใจเลยว่าทำไมเราถึงใช้คำว่าที่ลุงชาวฟาร์มถึงเป็นฮับของคนนะครับทั่วเอเชียอาคาเนย์ไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียที่นำเข้าวัวออสเตรเลียหลายล้านตัวต่อปีนะจะเป็นมาเลเซียนะครับจะเป็นฟิลิปปินส์นะครับจะเป็นเวียดนามพม่ากัมพูชาลาวนะครับหรือแม้กระทั่งประเทศจีนนะครับหรือเป็นแอฟริกาเป็นเอเชียเขาเรียกอะไรครับเอเชียกลางนะครับเอเชียกลางนะฮะอย่างเช่นทางพวกปากีสถานพวกทางอาหรับนะครับก็เข้ามาเยี่ยมชมนะฮะเพราะอะไรเพราะเราเป็นฮับนะฮะระดับเอเชียอาคาเนย์ครับนะฮะแล้วเราก็ยังจะมีตอนนี้ในคุณรู้ไหมครับว่าเฟสของกรมปศุสัตว์ในประเทศบ้านเราไปถึงเฟสไหนกันแล้วเรามองแต่ตัวเราความสำเร็จใช่ไหมแต่เราลืมมองไว้เปล่าว่าพื้นฐานคนที่สร้างให้เราคือกรมปศุสัตว์ตอนนี้เขาไปถึงเฟส3กันแล้วนะกรมปศุสัตว์ในการทำงานเกี่ยวกับด้านปศุสัตว์นะไปตั้มพาไปดูต่อเฟส3คืออะไรถ้าใครอยากรู้ต้องมาที่ลุงชาวฟาร์ม
เฟส 3ที่ทางกรมปศุสัตว์ทำมาอย่างยาวนานหลายสิบปีคู่กันมาเลยแหละนะฮะสำหรับกรมปศุสัตว์ที่เป็นเจ้าแรกเลยนะที่แรกเริ่มที่จะเลี้ยงวัวนะครับนะนี่คือเฟสแรกครับของโครงสร้างนะครับเฟส 2กำลังปรับพื้นที่อยู่ข้างหลังนั่นนะครับนี่คือเฟสแรกนะกำลังแต่งเติมอยู่จากคราวที่แล้วมาอาจจะเห็นความไม่เรียบร้อยหรือยังมีความไม่เหมาะสมอยู่ข้อนึงเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับจะจุได้วัวอยู่ประมาณ30 ตัวนะครับเนี่ยมีแอเรียที่ค่อนข้างจะกว้างนะครับกว้างเลยนะครับกว้างเพราะเป็นกฎ Animal Welfare นะฮะนี่เป็นโรงเรือนใหม่ล่าสุดลุงชาวฟาร์มนี่ใช้สลิงครับใช้สลิงวิ่งเห็นไหมฮะฟาบเป็นไงเห็นไหมครับพื้นนะครับไม่ต้องทำเป็นที่ใส่อาหารครับเพราะเราใช้ไม้กวาดไม่ต้องก้มเงยครับนะฮะเห็นไหมฮะเหล็กกล่องก็ข้างบนนิ้วเดียวนะครับเหล็กกล่องวิ่งนิ้วเดียวตัวคานก็นะ2 นิ้วนะฮะนะครับนี่ลองดูที่ตั้มบอกครับว่าใครที่ขึ้นขบวนรถไฟสายนุ่งชาวฟาร์มนะครับไม่ใช่ตั้มแค่พูดครับทำให้เห็นและรองรับบรรดาวัวของเพื่อนๆที่แบ่งแม่พันธุ์จากที่ลุงชาวฟาร์มไปนะครับนี่นะฮะอยากให้ทุกท่านครับมีกันประมาณสัก100-200 แม่นะครับอยากให้ทุกท่านมีสิ่งที่เราฝันกันไว้เหมือนกันเราเดินไปด้วยกันนะครับแต่สิ่งที่ตั้มอยากให้เห็นก็คือทำไปแล้วจะไปขายใครนั่นคือคำถามที่เป็นมาอย่างยาวนานหลายสิบปีแต่ลุงชาวฟาร์มไม่สามารถพูดเข้าไปในหูของทุกท่านได้หมดหรอกครับว่ามาขายลุงชาวฟาร์มสิครับแต่ปัจจุบันโซเชียลครับมันไปได้ไวและสามารถบอกได้ครับว่าที่ลุงชาวฟาร์มเป็นที่หนึ่งครับนะฮะที่ยังทำธุรกิจตัวนี้นะฮะแล้วเรามีตลาดรอรับชัดเจนนะครับเนี่ยดูข้างหลังนั่นเห็นไหมฮะนั่นคือวัวเพศผู้ทั้งหมดนะที่ลุงชาวฟาร์มไม่ขุนเพศเมียนะครับย้ำเลยไม่เคยขุนเพศเมียเนี่ยขุนเพศผู้ทั้งหมดนั่นน่ะยาวไปจะนู่นน่ะอีกนะฮะเห็นไหมครับนั่นคือโคที่ตั้มซื้อมาจากในประเทศนะครับทั้งหมดเลยนี่คือโคที่ซื้อจากในประเทศทั้งหมดทั้งชุดเลยนะครับแล้วมันบอกตรงๆว่าตั้มขุนไม่ทันนะครับขุนไม่ทันเพราะฉะนั้นบอกแล้วว่าดีมานด์ซัพพลายตอนนี้มันกูเหวี่ยงกันเยอะของเรามีไม่พอครับนะฮะที่จะส่งออกไปนะครับของไม่พอขุนไม่ทันโรงเรือนนี้ก็เลยต้องเกิดขึ้นนะครับโรงเรือนนี้จะต้องเกิดขึ้นมาอีกนะครับเพื่อขยายการรับโคเข้ามาอีกนะฮะเนี่ยดูนะครับและอย่างหนึ่งเรื่องของการจัดการครับนะฮะจะมาตรฐานเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับในการทำงานก็จะมาตรฐานไปอีกนะฮะเนี่ยสำหรับใครที่ทำใหม่อยากทำเสาปูนได้ขนาดนี้ก็ทำได้เลยนะครับลุงชาวฟาร์มคือต้นแบบนะครับพูดได้เต็มปากเลยในการทำหล่อปูนขึ้นมาลองถามกรมปศุสัตว์ได้กรมปศุสัตว์เป็นคนเอาไปใช้เองนะครับนี่ลองทำลองได้เนี่ยลองดูได้นะฮะเนี่ยเห็นไหมครับเราหล่อปูนไว้หมดทุกลูกนะฮะนี่คือต้นตอเลยครับต้นตอเลยนะฮะลองดูได้ปัจจุบันของเฟสท่านที่รับวัวเนื้อไปท่านก็จะเห็นแล้วว่ามีฟาร์มไหนบ้างนะครับที่ลองไปดูนะฮะอย่างตอนนี้ที่เห็นเป็นภาพชัดแล้วออกสื่อมากสุดก็คือน่าจะเป็นแพรวาฟาร์มที่อยู่สกลใครที่อยู่แถวนั้นวิทอยู่กราสินนะครับท่านก็สามารถไปดูได้นะฮะว่าต้นแบบนะครับที่เป็นโมเดลของชาวฟาร์มอยู่ที่นั่นนะครับอีกหนึ่งที่ถ้าใครอยู่ใกล้ๆนะกราสินนะฮะหนองกรุงศรีอยู่หนองกรุงศรีนะครับไปดูได้นะครับว่าเราทำกันจริงหรือเปล่าเป็นพาร์ทเนอร์กันขนาดไหนนะฮะที่นั่นเป็นหนึ่งที่ครับที่ท่านสามารถจับต้องและเห็นภาพได้นะครับที่ใกล้เคียงกับอีสานทางตอนบนนะครับส่วนทางตอนล่างนี่ก็จะเป็นทางบุรีรัมย์นะครับส่วนโซนภาคกลางกับตะวันตกเนี่ยก็จะเป็นลุงชาวฟาร์มนะครับลุงชาวฟาร์มทั้งหมดเลยและเดี๋ยวกำลังจะเกิดขึ้นอีกที่มหาสารคามนะครับตามมาติดๆเลยและขอนแก่นด้วยก็จะมีขึ้นมาอีกนะครับในปีนี้จะมีตามขึ้นมาอีกเรื่อยๆเลยนะครับอย่างปีที่แล้วก็มีประมาณที่เอาไปประมาณ300 กว่าแม่นะครับที่แบ่งแม่พันธุ์จากลุงชาวฟาร์มไปทั้งหมด300 กว่าแม่นะครับนี่เป็นจุดหนึ่งครับที่เริ่มต้นและทำงานกันปีนี้หนักกว่านั้นอีกนะครับเพราะตั้มบอกแล้วว่าวัวตั้มเนี่ยรับได้เป็น100,000 ตัวผู้นะครับปีนึงทำให้ตั้มเหอะนะครับนะฮะเรามีสิ่งอะไรที่คล้ายคลึงกันคือเป็นนักพัฒนาครับนักคิดครับแล้วเราก็ลงมือทำนะฮะ
นักพัฒนานักคิดนะฮะแล้วเราก็ลงมือทำกันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากให้เห็นนะครับนั่นคือตัวของความมั่นใจนะครับตัวของตลาดนะครับโรงเรือนเนี่ยลองคิดคร่าวๆดูเนี่ยที่จะทำสรรสร้างขึ้นมาเนี่ยท่านก็ลองดูตัวเลขของหลักอยู่แล้วแหละนะครับแต่ทำขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่บอกว่าเราป้อนตัวเมียให้กับเพื่อนๆทำแล้วเราจะแค่อะไรเราก็ทุบหม้อข้าวแล้วก็ไปเลยเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่านี่คือการทำแบบรุ่นสู่รุ่นนะครับนี่คือการทำงานแบบรุ่นสู่รุ่นอย่างตั้มเนี่ยเป็นรุ่นที่3แล้วเจนติกที่3แล้วในการทำงานนะครับไม่ใช่แค่ล้ำเลิศสุดยอดด้วยเรื่องแค่บางมั่นมันต้องไปให้สุดในการที่จะหาตลาดนะครับทำสายวัวเนื้อซึ่งมันหนีไม่พ้นหรอกครับนะฮะตั้มใช้คำนี้ว่าหนีไม่พ้นหรอกครับกับการทำสายวัวเนื้อนะฮะเพราะว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่มันสามารถหล่อเลี้ยงนะครับในระบบของชาวฟาร์มนะครับมาตลอดอย่างยาวนาน 40-50 ปีนะครับเราหนีกันไม่พ้นหรอกฮะแต่จะทำยังไงให้อัตราแลกเนื้อต่อวันนะครับมันกลับเข้ามานะฮะที่สุดขนาดไหนนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงครับอยากได้ไอเดียดีๆในการเลี้ยงวัวนะครับอยากได้ไอเดียกับคนหมู่มากนะครับในการเลี้ยงวัวนั่นคือเขาเรียกฉบับทางลัดนะตั้มแนะนำเลยวันที่28 27ถึง29นะลองเลือกดูมาวันไหนนะครับ27ถึง29กับงานนะครับประกวดวัวที่ด่านช้างจะได้เจอตั้มจะได้เจอกลุ่มทเวดเดอร์จะได้เจอกรรมการที่สุดยอดของคนคิดค้นการเลี้ยงวัวแบบต่างๆนั่นคือกรรมการคือคุณพอลนะครับที่มาจากออสเตรเลียคนนี้บอกเลยว่าส่วนตั้มให้เครดิตค่อนข้างจะเยอะเพราะไปเห็นมากับตัวทั้งอเมริกาทั้งออสเตรเลียหลายฟาร์มคนนี้มีแนวความคิดที่เป็นนักพัฒนานะครับนะฮะเป็นนักคิดคนและลงมือทำจริงๆด้วยคนนี้บอกให้เลยและเขามีกลเม็ดเยอะแยะมากมายเลยนี่ลองดูเนี่ยประตูนะครับถ้าใครทำประตูกว้างๆนะก็สลิงขึ้นเนี่ยแบบเนี้ยอยู่ได้หลายปีเลยอันนี้เนี่ยอยู่ได้หลายปีอยู่ได้นานแน่นะครับนานแน่ๆถ้าไม่อย่างนั้นปุ๊บไอ้ลูกบูทตัวนี้จะพังครับนี่บูทตัวนี้จะพังนะทำมาเยอะแล้วเจ็บมาเยอะครับเจ็บมาเยอะมีอะไรที่บอกได้ก็เต็มที่เลยนะอะไรที่บอกไม่ได้ก็คือเรื่องของอนาคตมันบอกกันไม่ได้เพราะว่าวัวมันเป็นสิ่งมีชีวิตครับไม่สามารถบอกได้นะฮะเพราะฉะนั้นตั้มขอเชิญชวนนะเพื่อนๆนะที่อยากจะทำเป็นสายวัวเนื้อหรืออยากมาดูของส่วนของวัวประกวดนะวันที่28ถึงวันที่29นะครับ28ถึง29 27ถึง29นะสิ้นเดือนนี้แล้วสิ้นเดือนมีนาคมนะครับมีอะไรที่ท่านจะได้เจอเบ็ดเสร็จและสรุปมันเป็นงานหนึ่งครับเขาเรียกว่าเป็นงานฮูสตันเมืองไทยนะครับงานด่านช้างงานนี้เพราะว่าคนจัดนะครับเป็นคนที่ทำสายอาชีพวัวเนื้อซะส่วนใหญ่เลยทำสายอาชีพวัวเนื้อเลยนะคือไม่มีอาชีพอื่นเลยนะฮะซะส่วนใหญ่เลยในกลุ่มนี้นะฮะเพราะฉะนั้นท่านจะได้เจออะไรพวกฮาร์ดคอร์ทั้งหลายเลยนะแต่จะเจอของจริงอยากจะเจอเรียกอะไรทางลัดนะครับลองมาชมได้มาดูมาคุยกันได้ที่เหลือท่านไม่ตกผลึกแล้วก็ไม่ใช่แค่รับฟังครับท่านต้องไปเห็นกับตานะครับว่าฟาร์มนั้นเป็นอย่างที่เขาพูดหรือเปล่านะฮะจำเลยนะไปให้เห็นกับตาว่าสิ่งที่เขาพูดในเรื่องของฟาร์มนั้นเป็นจริงหรือเปล่าต้องไปให้เห็นกับตานะครับที่นี่นะครับลองดูนะฮะเป็นที่หนึ่งครับที่ตอบโจทย์เรื่องของสายอาชีพวัวเนื้อนะครับอาชีพราชทานแล้วแสงสว่างทั้งสว่างสวยเหลือเกินและขอขอบคุณคนทุกคนครับที่กระโดดขึ้นขบวนรถไฟสายลุงชาวฟาร์มนะฮะแล้วก็ตั้มจะพยายามนะครับทำเฟส 2ให้เสร็จไวที่สุดเพื่อรองรับนะครับเพศผู้สำหรับท่านที่รับแม่พันธุ์ลุงชาวฟาร์มไปนะครับรับเพศผู้สำหรับท่านที่รับแม่พันธุ์ลุงชาวฟาร์มไปนะครับยังไงก็ถ้ามีคำถามอะไรก็อินบ็อกซ์หรือติดต่อมาทาง0915215332 นะครับเฟสนี้ต้องว่าเสร็จเกือบหมดแล้วล่ะนะครับก็เหลือแค่มาตรวจรับอย่างเดียวนะครับตรวจรับอย่างเดียวถือว่าโอเคเลยนะครับสีสันก็เป็นไงปี๊ดปาดพอได้เนาะเดี๋ยวจะขยายทำไปเรื่อยๆครับขยายทำไปเรื่อยๆนะครับขยายทำไปเรื่อยๆขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับที่นี่สุพรรณบุรีอำเภอเดิมบางนางบวชนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ